ในเอพิโซดนี้ผมมีโอกาสได้อ่านหนังสือ Manifest ครับ Seven Steps to Live Your Best Life 7 เส้นทางในการมีชีวิตที่ดีที่สุดครับหนังสือเล่มนี้ให้ข้อคิดหลายอย่างที่ลึกซึ้งมากจากคุณ Roxy Nafasi หากเราอยากจะมีชีวิตที่มีความหมายมากที่สุด1 ใน 7 ข้อนี้คือสิ่งที่เราควรเรียนรู้วันนี้ผมจึงอยากจะพาคุณผู้ฟังทุกท่านมาเรียนรู้กับหนังสือ Manifest You're ครับ listening to The Library Podcast. Manifest 7 เส้นทางสู่การมีชีวิตที่ดีที่สุดนี่คือคำนิยามของหนังสือเล่มนี้ผมมีโอกาสได้อ่านหนังสือเล่มนี้จากคุณ Roxy Nafasi ครับผมชอบบทเรียนที่เขาให้มาก็คือหากเราอยากจะมีชีวิตที่ดีที่สุดคำว่า Manifest เนี่ยผมแปลความหมายได้หลายอย่างมากคำที่ผมชอบที่สุดคือคำว่าเป็นที่ประจักษ์การใช้ชีวิตให้เป็นที่ประจักษ์หากเราอยากจะมีชีวิตจนเป็น Manifestคุณจะต้องมี1 ใน 7 ข้อนี้ครับก่อนอื่นเรามาหาคำตอบว่าคำว่า manifest ในความหมายของคุณ Roxy ที่เขาเขียนหนังสือเล่มนี้มาคืออะไรผู้เขียนกับเขาบอกว่า manifesting คือความสามารถในการสร้างชีวิตที่คุณต้องการคุณจะสามารถวาดอะไรก็ได้ที่คุณต้องการคุณคือผู้เขียนเรื่องราวของตัวเองความน่าสนใจอยู่ตรงนี้ครับในส่วนแรกที่คุณ Roxy เขาบอกก็คือเขาอยากให้เรานิยามความสำเร็จของตัวเองออกมาก่อนผมอยากจะถามคุณผู้ฟังว่าความสำเร็จของคุณผู้ฟังคืออะไรครับผมเชื่อว่าผมถามคำถามนี้ค่อนข้างบ่อยแต่ผมมองว่ามันเป็นคำถามที่เราจะต้องทบทวนกับตัวเองอยู่ตลอดเวลาเพราะประสบการณ์ใหม่ๆเข้ามาในชีวิตความฝันของเราเริ่มเปลี่ยนความสำเร็จของเราเริ่มเปลี่ยนเราจึงต้องทบทวนสิ่งนี้อยู่ตลอดเวลาความสำเร็จในนิยามของท่านคืออะไรครับแล้วก็ประจวบเหมาะมากที่ผมเองก็กำลังหาหนังสือเกี่ยวกับแนวของการพัฒนาตัวเองจากข้างในมาอยู่ผมก็เจอหนังสือเล่มนี้หากให้ผมเปรียบเทียบก็จะคล้ายๆหนังสือ The Secret ของคุณรอนดาเบิร์นครับแต่อาจจะไม่ได้เข้าไปถึงกฎของแรงดึงดูดขนาดนั้นหนังสือเล่มนี้จะให้ถึงไม่ว่าจะเป็นการลงมือทำการมีกรอบความคิดการตั้งวิสัยทัศน์นั่นคือสิ่งที่เราจะต้องสร้างเพื่อที่จะเป็น manifest ในชีวิตของตัวเองเราไปดูกันว่าหนังสือที่บอกว่าเป็น7ขั้นตอนหรือ7กฎในการมีชีวิตที่ดีที่สุดมีกฎอะไรบ้างเรามาเรียนรู้ด้วยกันครับผมจะพาคุณผู้ฟังมาเริ่มกันที่กฎข้อที่1คุณผู้ฟังลองทายดูว่ากฎข้อสำคัญที่เขาจะพูดถึงคืออะไร Be clear in your vision ครับเป็นเรื่องของการตั้งเป้าหมายส่วนที่สำคัญที่สุดและเป็นขุมพลังที่เรามองข้ามไม่ได้คือวิสัยทัศน์ครับวิชั่นคือวิสัยทัศน์การมีเป้าหมายที่ชัดเจนคือขุมพลังที่ใหญ่ที่สุดของความสำเร็จเรามาดูกันว่าเพราะอะไรทำไมวิสัยทัศน์เจ้าสิ่งที่มันจับต้องไม่ได้และมันอยู่ในหัวมันถึงมีความสำคัญขนาดที่ว่าทำให้คุณมีชีวิตที่ดีที่สุดได้หนังสือ Harvard ของคุณเวดซิลอิงก็ได้ให้ความสำคัญกับวิชั่นเป็นสิ่งแรกครับท้ายที่สุดแล้วการเดินเรือต้องรู้ทิศทางเพราะเรือที่หลงทางทุกทางคือทางที่ทวนลมการมีเป้าหมายจึงเป็นสิ่งที่มองข้ามไม่ได้คุณโรบินชาร์มาครับเขาได้เอาโค้ดในหนังสือมาไว้ในเล่มนี้ก็คือ everything is created twice first in the mind and then in reality ทุกสิ่งถูกสร้างขึ้น2 ครั้งส่วนแรกเกิดขึ้นในจิตวิญญาณส่วนที่2เกิดขึ้นในชีวิตจริงครับนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะเป้าหมายหรือความฝันทีนี้คุณผู้ฟังอาจจะสงสัยว่าถ้าการมีวิชั่นเป็นสิ่งสำคัญแล้วการลงมือทำล่ะคุณนาฟาซีเขาบอกว่าการลงมือทำก็เป็นสิ่งที่สำคัญแต่คนส่วนใหญ่ก็เป็นคนขยันคนส่วนใหญ่ก็ลงมือทำงานหนักแต่ก็ไม่ใช่ทุกคนที่จะประสบความสำเร็จเพราะอะไรวิชั่นครับคำตอบสั้นๆเลยก็คือการมีวิสัยทัศน์ในสิ่งที่ทำคนส่วนใหญ่เป็นคนขยันแต่มีแต่คนส่วนน้อยเท่านั้นที่รู้ว่าตัวเองขยันไปทำไมจะมีแค่คนส่วนน้อยเท่านั้นที่มีวิสัยทัศน์ในสิ่งที่ตัวเองทำดังนั้นการมีเป้าหมายคือจุดแรกเริ่มและเป็นขุมพลังที่คุณต้องสร้างให้กับชีวิตที่ดีที่สุดของตัวเองผมชอบประโยคนี้ที่คุณนาฟาซีได้เขียนไว้ก็คือถึงแม้เราจะลงมือทำบางเป้าหมายวันแล้ววันเล่าแต่กลับตอบไม่ได้ว่าทำไปทำไมการไม่มีวิสัยทัศน์ในสิ่งที่ทำก็ไม่ต่างจากการเดินเรือที่หลงทางครับทีนี้เรามาดูกันว่าแล้วถ้าเราจะตั้งเป้าหมายมีเทคนิคหรือมีขั้นตอนอะไรบ้างที่เขาได้แนะนำมาหนังสือเล่มนี้ได้แนะนำครับขั้นที่1ก็คือ setting your goal ครับกำหนดเป้าหมายของตัวเองออกมาให้ชัดเจนและสามารถบรรลุผลได้ระบุสิ่งที่คุณต้องการในภาพใหญ่และแยกย่อยออกมาเป็นข้อเล็กๆหากคุณผู้ฟังมีความฝันอะไรก็ตามเขียนมันออกมาครับเขียนมันออกมาผมจำได้ว่าผมเคยพูดถึงเรื่องของการตั้งเป้าหมายไว้ในช่วงก่อนหน้านี้
แน่นอนเราจะมีเป้าหมายเยอะมากพอเราเขียนออกมาไปเรื่อยๆมันอาจจะเกิน10ข้อ20ข้อผมขออนุญาตนะครับผมอนุญาตให้ท่านเลือกมาแค่3ข้อเท่านั้นครับเลือกข้อที่สำคัญที่สุดและนิยามตัวตนของคุณได้ชัดเจนที่สุดเลือกมาแค่3ข้อและข้อที่เหลือครับหากมันเป็นเป้าหมายที่สำคัญเชื่อผมนะครับเดี๋ยวตัวท่านในอนาคตจะจัดการเองขั้นที่2ครับ visualization ครับจินตนาการถึงผลลัพธ์ที่คุณต้องการในข้อนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากคุณผู้ฟังเชื่อหรือเปล่ายังมีคนอีกจำนวนมากที่ไม่กล้าจินตนาการภาพความสำเร็จของตัวเองยังมีคนอีกจำนวนมากที่ไม่รู้ว่าตัวตนที่เขาประสบความสำเร็จหน้าตาเป็นแบบไหนและเขาก็จะไม่กล้าลงมือทำเพราะเขาไม่รู้ความสำเร็จของตัวเองการจินตนาการภาพความสำเร็จของตัวเองเป็นสิ่งที่มองข้ามไม่ได้เหมือนกันขั้นที่3ครับจดบันทึกครับจดบันทึกการเดินทางของตัวเองยิ่งคุณถ่ายทอดความต้องการของคุณลงไปในไดอารี่ลงไปในbullet journal มากเท่าไหร่ความฝันของคุณวิสัยทัศน์ของคุณก็จะยิ่งชัดเจนมากขึ้นเท่านั้นขั้นที่4ครับลองถามคำถามดูว่าทำไมคุณถึงทำความฝันนี้ผมว่าคำถามข้อนี้เป็นคำถามที่สำคัญเพราะอะไรคุณถึงมีความฝันนี้และทำไมผู้คนจะต้องให้คุณค่ากับสิ่งที่คุณทำด้วยถ้าคุณตอบคำถามข้อนี้ได้คุณจะต่อยอดไปสู่ความสำเร็จด้านอื่นได้มหาศาลครับผมพาคุณผู้ฟังมาที่กฎข้อที่2 remove fear and doubt ขจัดความกลัวและความสงสัยครับเราทุกคนมีความกลัวยิ่งความฝันเรายิ่งใหญ่ความกลัวมันจะยิ่งใหญ่ตามนี่คือสิ่งที่เราทุกคนต้องเจอแต่คุณจะต้องเอาชนะความกลัวและความสงสัยให้ได้ความกลัวมีหน้าที่ของเขาครับแต่อย่าลืมนะครับเราเองก็มีความกล้าเหมือนกันท่านเลือกที่จะโฟกัสกับสิ่งไหนในข้อนี้เขาได้ความสำคัญถึงขนาดที่ว่าความกลัวและความสงสัยในตัวเองเป็นศัตรูตัวฉกาจของศักยภาพมนุษยชาติครับนี่คือกำแพงที่ใหญ่ที่สุดความกลัวน่ากลัวที่สุดตอนมันอยู่ข้างในผมอยากจะถามคุณผู้ฟังว่าคุณผู้ฟังเคยกลัวหรือวิตกกังวลอะไรมากๆหรือเปล่าทีนี้เรามาลองวิเคราะห์กันในช่วงเวลาที่เรารู้สึกกลัวมากที่สุดมันคือช่วงเวลาไหนครับมันคือช่วงเวลาที่เรานั่งอยู่เฉยๆหรือเป็นช่วงเวลาที่เราไปลงมือแก้ปัญหาความกลัวจะน่ากลัวที่สุดตอนที่เรานั่งอยู่เฉยๆครับแต่เมื่อพอเราตัดสินใจเลือกที่จะไปลงมือแก้ปัญหาเราจะเริ่มรู้สึกว่ามันก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่เราเคยคิดนี่คือสิ่งที่มักจะเกิดขึ้นโดยเฉพาะกับตัวผมเองครับเวลาผมไปลงมือทำความกลัวมันอาจจะหายไปเลยแต่ในช่วงเวลาที่ผมไม่ลงมือทำไม่ลงมือแก้ปัญหาอะไรเลยความกลัวมันใหญ่มากความกลัวมันทำให้ผมวิตกกังวลมากนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นผมจึงได้แปลประโยคนึงจากหนังสือเล่มนี้มาก็คือความกลัวจะชัดเจนที่สุดในความคิดแต่ท้ายที่สุดมันจะกลายเป็นแค่ฝุ่นผงเมื่อท่านกล้าหาญที่จะเผชิญกับความกลัวเพราะกำแพงที่ข้ามได้ยากที่สุดคือโลกภายในของเราครับซึ่งตรงนี้ครับคุณนาฟาซีเขาก็บอกว่าถ้าเราอยากจะเอาชนะความกลัวของตัวเองจริงๆมันมีวิธีที่เรียบง่ายมากเขาจึงได้ให้4ขั้นตอนมาก็คือขั้นที่1 self reflection ครับทบทวนตัวเองการทบทวนตัวเองในที่นี้คือการถามตัวเองบ่อยๆว่าหากตอนนี้คุณกำลังกลัวคุณรู้หรือเปล่าว่าคุณกลัวอะไรอยู่หากคุณกำลังวิตกกังวลท่านกำลังวิตกกังวลกับเรื่องอะไรและอีกคำถามที่ควรจะถามก็คือสิ่งที่เรากลัวหรือสิ่งที่เรากังวลมันเกิดขึ้นหรือยังครับหลายครั้งที่เรากลัวกับสิ่งที่ยังไม่ได้เกิดขึ้นด้วยซ้ำเขาจึงแนะนำว่าลองใคร่ครวญถึงความกลัวและความสงสัยที่ตัวท่านมีระบุสาเหตุที่มันแท้จริงออกมาและคุณจะรู้ว่าบางครั้งเรากลัวในสิ่งที่มันไม่มีอยู่จริงด้วยซ้ำผมเองก็มีโอกาสได้ทำ The Philosophy ครับเกี่ยวกับเรื่องของความกลัวปัญหาในชีวิตบางทีมันอาจจะไม่ได้มีอยู่จริงด้วยซ้ำเราแค่คิดว่ามันเป็นปัญหาไปเองในขั้นที่2ครับมองโลกในแง่ดียืนยันตัวเองในเชิงบวกหากเราโฟกัสที่ปัญหาจะขยายใหญ่ขึ้นทีนี้ถ้าเราลองโฟกัสที่โอกาสล่ะโอกาสมันจะขยายใหญ่ขึ้นหรือเปล่าอันนี้คุณผู้ฟังลองตอบคำถามดูผมเคยทำพอดแคสต์นึงเกี่ยวกับเรื่องของคุณไซมอนซิเนกครับคุณไซมอนซิเนกเนี่ยเขาก็มีโอกาสได้ไปถามนักสกีเขาก็บอกว่าคุณมีเทคนิคอะไรบ้างที่จะทำให้เล่นสกีได้เป็นมืออาชีพมากขึ้นผมว่าคำตอบที่เขาตอบมามันให้ข้อคิดอะไรหลายอย่างมากนักสกีท่านนั้นตอบว่าในทุกๆครั้งที่คุณเล่นสกีจะมีการเล่นสกีอยู่2แบบที่เราสามารถเลือกที่จะโฟกัสได้คืออะไรอย่างแรกก็คือกลุ่มคนประเภทแรกจะโฟกัสที่ก้อนหินกับต้นไม้กับกลุ่มคนประเภทที่2จะโฟกัสกับทางที่เขาจะไปกลุ่มคนประเภทแรกที่โฟกัสกับอุปสรรคสิ่งที่เขามักจะเจอก็คือเขาจะชนกับอุปสรรคแต่ในขณะเดียวกันคนที่เล่นสกีแล้วโฟกัสไปที่ทางที่เขาจะไปเขาจะเล่นสกีได้อย่างราบรื่นเขาจะไม่ค่อยชนกับอุปสรรคเพราะเขารู้ว่าเขาจะไปทางไหนเขามองไปทางที่เขาจะไป
ผมว่าสิ่งที่เขาสอนมาให้ข้อคิดอะไรหลายอย่างมาก ถ้าคุณผู้ฟังกำลังมีความฝันแน่นอนคุณเจอความล้มเหลวคุณเจออุปสรรคแน่ๆครับอุปสรรคในโลกนี้มีเพียบครับปัญหาในชีวิตของท่านมีอีกเยอะและยังมีอีกหลายอย่างที่เราจะต้องไปเจอในอนาคตแต่โอกาสความสำเร็จมันก็มีเหมือนกันอยู่ที่ว่าเราโฟกัสกับสิ่งไหนอยู่ครับขั้นที่3ตระหนักรู้ในตัวเองอยู่เสมอในทุกๆครั้งที่คุณกลัวคุณต้องรู้ว่าคุณกลัวครับเพราะไม่งั้นคุณจะเอาชนะความกลัวไม่ได้สิ่งนี้จะช่วยให้คุณกลายเป็นคนที่มีความสามารถในการสังเกตความรู้สึกของตัวเองหรืออีกชื่อเรียกหนึ่งก็คือ self awareness ครับ self awareness เป็นอะไรที่สำคัญมากและสิ่งนี้ช่วยชีวิตผมหลายครั้งมากผมเองก็ไม่ใช่คนที่มีความมั่นคงทางอารมณ์จนถึง 100% ครับผมเองก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งแต่การมี self awareness การที่ผมรู้ว่าตอนนี้ผมรู้สึกอะไรอยู่มันทำให้ผมรับมือกับชีวิตได้ชาญฉลาดมากขึ้นและหนังสือแทบทุกเล่มให้ความสำคัญกับสิ่งนี้ครับบางทีเราก็ไม่สามารถควบคุมอารมณ์ตัวเองได้แต่คุณต้องตอบให้ได้ว่าตอนนี้คุณรู้สึกอะไรอยู่ขั้นที่4ฟื้นฟูตัวเองเราทุกคนมีปมเราทุกคนมีความกลัวเราทุกคนมีอุปสรรคบางอย่างที่มันล่ามหรือพันธนาการเอาไว้เขาจึงได้บอกว่าคุณจำเป็นต้องใช้เวลาคุยกับตัวเองนี่คือสิ่งที่คุณนาฟาซี่บอกการนั่งสมาธิการมีสติกับตัวเองจะตอบโจทย์ในเรื่องนี้เพราะเมื่อคุณทำคุณจะรู้เลยว่ามีความคิดที่ผ่านเข้ามาในแต่ละวันนับไม่ถ้วนครับหากคุณผู้ฟังเป็นคนที่ชอบนั่งสมาธิคุณจะเข้าใจเลยว่าในช่วงเวลาที่เราอยู่เฉยๆความคิดมันแล่นเข้ามาเยอะมากๆและความคิดส่วนใหญ่ไม่ได้เป็นความคิดที่มีประโยชน์อะไรเลยหรือแม้แต่บางทีความคิดส่วนใหญ่ที่เข้ามาในหัวอาจจะเป็นความคิดด้านลบด้วยซ้ำถ้าเราไม่มีเวลามาโฟกัสหรือมา reflect ตัวเองตรงนี้เลยคุณจะไม่รู้ว่าคุณจะรับมือกับสิ่งนี้อย่างไรครับผมพาทุกท่านมาที่กฎข้อที่3กฎข้อนี้ครับ align your behavior จงปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของตัวท่านในข้อแรกผมพูดถึงการมีวิสัยทัศน์ในข้อที่2คือการเอาชนะความกลัวแน่นอนพอเรามี2สิ่งนี้แล้วการลงมือทำการ take action ก็เป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้การ take action เป็นสิ่งที่สำคัญครับแต่คำถามก็คือแล้วเราต้อง take action แบบไหนล่ะถึงจะมีชีวิตจนกลายเป็น manifest หรือเป็นตัวตนที่ดีที่สุดได้คุณนาฟาซี่เขาบอกว่าการลงมือทำความสำเร็จจากการลงมือทำไม่มี miracle moment อย่าได้คาดหวังความสำเร็จที่เกิดขึ้นภายในชั่วข้ามคืนไม่มีครับและนี่ไม่ใช่หนังสือเล่มแรกที่บอกแบบนี้ความสำเร็จทั้งหมดเกิดจากการใช้ความทรหดลงมือทำวันแล้ววันเล่าเขาไม่ได้ทำกันเป็นสัปดาห์เขาไม่ได้ทำแค่เดือนเขาทำกันเป็นปีๆครับสิ่งนั้นแหละครับเราเรียกกันว่าความทรหดคนส่วนใหญ่เป็นคนขยันแต่ถ้าคุณขยันโดยที่ไม่มีวิสัยทัศน์คุณก็จะกลายเป็นแค่คนส่วนใหญ่แต่คนประสบความสำเร็จเป็นแค่คนส่วนน้อยเพราะพวกเขารู้ว่าสิ่งที่เขาขยันสิ่งที่เขาทำความหมายในสิ่งที่เขาทำมันคืออะไรคุณต้องมีวิสัยทัศน์ในสิ่งที่ทำและคุณต้องมีความทรหดในสิ่งที่ทำเข้ามาจับครับเท่านั้นเองหรือถ้าคุณผู้ฟังยังจำหนังสือ Compound Effect ที่ผมเคยทำไว้ได้เขาก็บอกไว้แบบนี้เลยครับความสำเร็จเป็นเรื่องยากการมีวินัยในสิ่งที่ทำเป็นเรื่องที่ยากมากแต่นี่แหละครับคือสิ่งที่วัดช่องว่างระหว่างตัวท่านกับความสำเร็จได้ดีที่สุดผมจำโค้ดหนึ่งผมเคยได้ยินมาจากคุณอิลูคิปโชเก้ก็คือถ้าเราไม่มีวินัยเราคือทาสของชีวิต if you don't have discipline you are the slave of your life ผมชอบประโยคนี้มากทุกๆครั้งที่ผมขี้เกียจผมจะเอาประโยคนี้เตือนตัวเองเสมอถ้าคุณไม่มีวินัยถ้าคุณรู้ว่าคุณต้องทำอะไรเพื่อที่จะประสบความสำเร็จแต่คุณไม่แม้แต่จะลุกขึ้นมาทำนั่นเท่ากับว่าคุณคือทาสของความขี้เกียจและคุณคือทาสของชีวิตคุณจะแพ้ให้กับเรื่องอื่นๆด้วยดังนั้นการมีวินัยการทำอย่างสม่ำเสมอคือกุญแจครับ consistency is the key ครับไม่มีอะไรสำคัญไปกว่านี้แล้วสำหรับการลงมือทำกับความสำเร็จของชีวิตกฎข้อที่4ครับ overcome test from the universe จงเอาชนะการทดสอบจากจักรวาลจริงๆผมเองชอบข้อนี้พอสมควรครับคุณนาฟาซี่เขาบอกว่าพอเรามีวิสัยทัศน์พอเราไม่กลัวพอเราไปลงมือทำเชื่อเลยครับคุณจะเจอความล้มเหลวอยู่ดีคุณจะเจอโอกาสคุณจะเจอความสำเร็จด้วยแต่คุณจะเจออุปสรรคแต่สิ่งที่เราควรระลึกก็คืออย่าลืมว่านั่นคือการทดสอบจากจักรวาลครับหลายท่านอาจจะเรียกว่าเป็นธรรมชาติอาจจะเป็นพระเจ้าหรืออาจจะเป็นอะไรก็ตามแต่ผมจะใช้จักรวาลแทนที่ตรงนี้นะครับเขาบอกว่าชีวิตนี้จะไม่ยอมให้เราเจอแต่ความสบายเด็ดขาดครับเพราะชีวิตจะมอบความลำบากให้ท่านอยู่เสมอส่วนจะชนะหรือแพ้อันนี้คือทางเลือกที่เราต้องเลือกเองครับ
นี่คือทางเลือกคุณเลือกที่จะชนะหรือจะแพ้อันนี้ไม่มีใครมาเลือกให้คุณต้องเลือกเองหากเราเรียนรู้ที่จะเป็นคนที่เก่งขึ้นคนที่ฉลาดขึ้นนั่นคือผู้ชนะท่านจะชนะหรือหากเราล้มเหลวแล้วพยายามลุกขึ้นมานั่นก็ไม่นับเป็นการพ่ายแพ้แต่อย่างใดครับเขาจึงบอกว่าสิ่งที่สำคัญก็คือความท้าทายทั้งหมดที่คุณกำลังเจออยู่ในตอนนี้มันคือการทดสอบคุณกำลังเจอแบบทดสอบคุณไม่ได้ถูกแกล้งไม่มีใครแกล้งคุณจักรวาลไม่เคยแกล้งคุณจักรวาลต้องการทดสอบคุณไม่ว่าเราจะเจออะไรก็ตามแต่เราจะถูกทดสอบเขาจึงบอกว่าการทดสอบจากจักรวาลไม่ได้มีไว้กีดกันคุณจากความสำเร็จแต่อย่างใดมันคือโอกาสครับการถูกทดสอบคือโอกาสในการเรียนรู้คุณไม่ได้เติบโตจากความสำเร็จคุณเติบโตจากการเรียนรู้ผ่านความล้มเหลวมนุษย์จะไม่มีทางเติบโตจากพื้นที่แห่งความสบายครับหรือคอมฟอร์ตโซนนั่นเองดังนั้นคุณจึงต้องยอมรับการทดสอบเหล่านี้ครับนี่คือการทดสอบจากจักรวาลย้ำอีกครั้งนะครับคุณจะถูกทดสอบเสมอส่วนจะชนะหรือแพ้อยู่ที่การเลือกของตัวท่านครับผมพาทุกท่านมาที่กฎข้อที่5ครับ embrace gratitude without caveats โอบกอดความรู้สึกขอบคุณอย่างไม่มีเงื่อนไขครับตอนแรกผมก็รู้สึกตกใจเหมือนกันที่ไม่น่าเชื่อว่าข้อนี้จะเข้ามาอยู่ในกฎของ manifest ได้การขอบคุณในสิ่งที่ตัวเองมีคือการเข้าถึงความสุขที่เรียบง่ายที่สุดครับมันคือ gratitude mindset นั่นเองคุณนาฟาซี่เขาได้อธิบายไว้ว่าการขอบคุณคือการยินดีกับสิ่งที่คุณมีอยู่และการยินดีกับสิ่งที่คุณมีคุณจะดึงดูดสิ่งที่ดียิ่งกว่าเข้ามาในอนาคตแต่ในขณะเดียวกันหากคุณมีชีวิตที่ดีแต่คุณไม่ได้ขอบคุณในสิ่งที่คุณมีเลยอีกไม่นานสิ่งที่คุณมีจะหายไปครับสมมติคุณผู้ฟังมีสุขภาพที่ดีคุณไม่เคยรู้สึกว่าการมีสุขภาพดีเป็นสิ่งสำคัญเลยคุณไม่ออกกำลังกายคุณกินอาหารโดยไม่ดูแลตัวเองตอนนั้นคุณอาจจะมีสุขภาพดีอยู่แต่เชื่อนะครับเขาจะอยู่กับคุณไม่นานเพราะคุณไม่เคยให้คุณค่ากับสิ่งที่คุณมีเลยและเขายังได้เพิ่มอีกว่าการมีความรู้สึกขอบคุณมันเปรียบเสมือนคลื่นความถี่ในระดับสูงครับถ้าคุณผู้ฟังยังจำหนังสือ Good Vibe Good Life ของคุณ Vex King ได้เขาบอกว่าทุกๆอย่างบนโลกนี้คือความถี่ความคิดของเรามีความถี่ความคิดในด้านลบจะมีความถี่ที่ต่ำความคิดในเชิงบวกจะมีความถี่ที่ค่อนข้างสูงความถี่แต่ละประเภทก็จะดึงดูดสิ่งที่ใกล้เคียงกันเข้ามาการมีความรู้สึกขอบคุณคือความถี่ด้านสูงครับคือ High Vibe และสิ่งนี้จะดึงดูดสิ่งที่ดียิ่งกว่าเข้ามาในอนาคตการขอบคุณเป็นการปฏิบัติที่มีอิทธิพลต่อชีวิตเราเสมอครับมันจะเปลี่ยนแปลงมุมมองความคิดเพิ่มความสุขและดึงดูดประสบการณ์หรือคนดีๆเข้ามาในชีวิตดังนั้นท้ายที่สุดแล้วขอบคุณในสิ่งที่ท่านมีเพราะนั่นคือความสุขที่เรียบง่ายที่เราทุกคนสามารถเข้าถึงได้ในชีวิตครับกฎข้อที่6ครับTurn envy into inspiration เปลี่ยนความอิจฉาเป็นแรงบันดาลใจไม่น่าเชื่อว่าเรื่องของความอิจฉาจะเข้ามาอยู่ใน1ใน7กฎนี้ทำไมความอิจฉาถึงอยู่ใน manifest คุณนาฟาซี่เขาบอกว่าเราทุกคนจะต้องรู้สึกอิจฉาใครบางคนในบางครั้งความอิจฉาไม่ใช่เรื่องแย่ครับความอิจฉาคือธรรมชาติของเราแต่การตอบสนองต่อความอิจฉานั้นต่างหากที่เราต้องตระหนักที่เราควรจะเรียนรู้และทำมันให้ดีขึ้นเขาบอกว่าความอิจฉาเป็นความรู้สึกที่เราทุกคนพบได้เสมอตราบใดที่เราเป็นมนุษย์ครับเราจะต้องรู้สึกอิจฉาใครบางคนในบางเวลาแต่สิ่งสำคัญก็คือนั่นคือธรรมชาติของเราเราไม่ควรทำลายความรู้สึกนั้นและเราทำลายมันไม่ได้แต่เราสร้างทัศนคติใหม่กับความรู้สึกอิจฉาได้ผมชอบส่วนหนึ่งที่คุณนาฟาซี่เขาได้เขียนอธิบายไว้ก็คือตอนเด็กๆครับเรามักจะถูกสอนว่าเค้กบนโลกนี้มีจำกัดความสำเร็จบนโลกนี้ความมั่งคั่งบนโลกนี้มีจำกัดมันทำให้คนส่วนใหญ่เลือกที่จะครอบครองความมั่งคั่งเหล่านั้นเอาไว้แต่ในความเป็นจริงเค้กบนโลกนี้มีไม่จำกัดความมั่งคั่งมีไม่จำกัดเราทุกคนถึงควรที่จะแบ่งปันความสำเร็จเหล่านั้นด้วยกันครับนี่คือสิ่งที่มันสำคัญดังนั้นเราไม่ควรที่จะครอบครองความสำเร็จไว้คนเดียวเพราะทุกอย่างมีเพียงพอสำหรับทุกคนเขาจึงได้เขียนไว้ว่าความสำเร็จมีเพียงพอสำหรับทุกคนเสมอรวมถึงตัวท่านด้วยฉะนั้นแล้วความอิจฉาไม่จำเป็นต้องเป็นความคิดในแง่ลบหากเราอิจฉาความสำเร็จของใครบางคนนั่นอาจเป็นสัญญาณที่บอกว่าถึงเวลาที่เราต้องเรียนรู้จากความสำเร็จนั้นหากคนคนนั้นสามารถมีชีวิตที่ดีได้นั่นคือโอกาสที่ดีที่เราควรจะเรียนรู้จากคนคนนั้นครับความอิจฉาคือสัญญาณที่ดีที่บอกว่าเราควรออกจากกรอบเดิมๆได้แล้วนั่นคือการเปลี่ยนความอิจฉาเป็นแรงบันดาลใจถ้าคุณมีกฎข้อนี้
นี่คือหนึ่งในกฎสำคัญของการมีชีวิตที่มีความหมายครับผมชอบประโยคนี้เดี๋ยวผมจะแปลให้คุณผู้ฟังเพียงเพราะว่ามีใครคนหนึ่งประสบความสำเร็จนั่นไม่ได้หมายความว่าเค้กก้อนนั้นมีขนาดเล็กลงเลยกลับกันเค้กก้อนนั้นขยายใหญ่ขึ้นด้วยซ้ำหากท่านเลือกที่จะใช้ความอิจฉาเป็นแรงบันดาลใจให้กับตัวเองเค้กก้อนนั้นจะขยายใหญ่ขึ้นความสำเร็จมีเพียงพอสำหรับทุกคนครับผมพาทุกท่านมากฎข้อสุดท้ายนี่คือกฎที่ผมรู้สึกว่าผมชอบที่สุดทุกท่านลองทายว่าคืออะไรกฎข้อนี้นะครับ trust in the universe จงเชื่อมั่นในจักรวาลครับกฎข้อนี้ความหมายจริงๆแล้วคืออะไรเขาบอกว่าจงไว้วางใจและศรัทธาในจักรวาลครับตอนที่ผมอ่านกฎข้อสุดท้ายนี่เป็นกฎที่ฮีลจิตใจได้ดีมากเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังตั้งแต่กฎข้อที่1ถึงกฎข้อที่6เป็นสิ่งที่เราตัดสินใจเลือกที่จะมีได้ไม่ว่าจะเป็นการมีวิสัยทัศน์การเอาชนะความกลัวการลงมือทำแต่ท้ายที่สุดแล้วต่อให้คุณจะเอาชนะสิ่งที่คุณควบคุมได้มากขนาดไหนก็ตามต่อให้คุณจะลงมือทำอย่างขมักเขม้นขนาดไหนก็ตามมันก็จะมีเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นเสมอมันก็จะมีอุปสรรคหรือความล้มเหลวบางอย่างที่อยู่ดีๆมันก็เกิดขึ้นโดยที่คุณไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไรคุณผู้ฟังสงสัยไหมครับว่าเราควรรับมือกับสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้อย่างไรครับไม่ต้องรับมือครับไม่ต้องต่อต้านนี่คือคำตอบของกฎข้อที่7ครับเขาเขียนไว้อย่างนี้ครับทั้งหมดที่เราได้เรียนรู้มาเราต้องการมีชีวิตที่ดีที่สุดของตัวเองแต่ในท้ายที่สุดแล้วคุณจะเจอปัญหาคุณจะเจออุปสรรคบางอย่างที่คุณไม่คาดคิดจงยอมจำนนต่อจักรวาลเพราะว่าทุกปัญหาที่เกิดขึ้นแล้วคุณควบคุมไม่ได้มันมีเหตุผลที่เกิดขึ้นเสมอทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตทุกประสบการณ์ที่คุณเจอมีเหตุผลในตัวของมันครับนี่คือกฎข้อที่7การปล่อยวางจากการควบคุมการปลดปล่อยความต้องการในการควบคุมทุกแง่มุมของชีวิตจะทำให้คุณมีชีวิตที่สง่างามมากขึ้นเพราะบางครั้งคุณก็ต้องยอมจำนนต่อจักรวาลพอถึงตรงนี้ผมอยากจะถามคุณผู้ฟังว่าผมอยากให้คุณผู้ฟังลองนึกถึงช่วงเวลาที่เคยผ่านมาคุณผู้ฟังเคยเจอความผิดหวังในช่วงเวลาหนึ่งแล้วอยู่ดีๆคุณก็ไปเจอความสำเร็จที่มันดีกว่าในช่วงเวลาถัดมาหรือเปล่าครับผมเชื่อว่าเราจะต้องเคยเจอโมเมนต์แบบนี้ตอนที่เราเจอกับความล้มเหลวเรารู้สึกกลัวมากเลยเรารู้สึกผิดหวังมากเลยแต่พอเวลาผ่านไปเราเริ่มรู้สึกว่าจริงๆการล้มเหลวในตอนนั้นมันก็ดีเหมือนกันนะเพราะว่าความสำเร็จในตอนนี้มันหอมหวานมากกว่าเขาจึงบอกว่านี่คือประสบการณ์ที่เราจะเจอเพราะจักรวาลจะมีเหตุผลกับทุกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจงเชื่อในจังหวะเวลาที่เหมาะสมหากคุณกำลังล้มเหลวอยู่ในตอนนี้คุณอาจจะมีความสำเร็จที่มันดีกว่าในอนาคตก็ได้จงเชื่อว่าจักรวาลจะมอบสิ่งที่ดีกว่าคุณเสมอแต่ถ้าคุณไม่เชื่อคุณก็จะอยู่แค่ตรงนั้นเราจะมีเวลาที่สมบูรณ์แบบสำหรับทุกสิ่งในชีวิตสิ่งที่คุณปรารถนาจะปรากฏในเวลาที่เหมาะสมและในทางที่ถูกต้องเสมอครับประโยคสุดท้ายที่ผมจะเอามาให้คุณผู้ฟังครับจงโอบรับการเดินทางด้วยความเชื่อมั่นการวางใจในจักรวาลจงวางใจกับสิ่งเหล่านั้นและคุณจะสัมผัสได้ถึงความเงียบสงบในชีวิตครับนี่ก็คือบทเรียนจากหนังสือManifest นะครับ7เส้นทางสู่การมีชีวิตที่ดีที่สุดผมอาจจะบอกได้ว่าคุณผู้ฟังอาจไม่จำเป็นจะต้องมีทั้ง7ข้อเพื่อที่จะเป็น Manifest หรือเป็นคนที่ดีที่สุดแต่คุณจำเป็นจะต้องมีอย่างน้อย1ใน7ข้อนี้เพื่อที่จะเป็นคนที่ดีที่สุดครับแน่นอนการมีวิชั่นเป็นอะไรที่ไม่พูดถึงไม่ได้หากเรามีเป้าหมายไม่ชัดเจนความสำเร็จเป็นเรื่องที่ไม่ต้องพูดถึงการลงมือทำอย่างสม่ำเสมอการลงมือทำแบบมีวิสัยทัศน์การลงมือทำด้วยการเอาชนะความกลัวของตัวเองได้นั่นก็เป็นสิ่งที่สำคัญผมอยากให้คุณผู้ฟังทบทวน7ข้อนี้ให้ดีในทุกช่วงของชีวิตว่าคุณขาดข้อใดข้อหนึ่งไปหรือเปล่าและผมจะรู้สึกดีมากหากคุณผู้ฟังสามารถเอาบทเรียนทั้ง7ข้อนี้ไปทำให้ชีวิตของท่านเป็นชีวิตที่ดีที่สุดผมจะรู้สึกยินดีมากเพราะนั่นคือความสำเร็จของผมครับและอีกสิ่งหนึ่งที่ผมรับรู้ได้เลยก็คือมีคุณผู้ฟังหลายท่านที่ติดตามช่อง The Library เนี่ยมานานมากแล้วผมเห็นถึงการเปลี่ยนแปลงในคอมมูนิตี้ค่อนข้างเยอะมากผมเห็นคุณผู้ฟังหลายท่านเริ่มมาคอมเมนต์ว่ามีทัศนคติดีขึ้นมีความสุขมากขึ้นกล้าที่จะเอาความสำเร็จมานิยามให้กับชีวิตตัวเองมากขึ้นผมรู้สึกว่าผมประสบความสำเร็จจริงๆครับนั่นคือสิ่งที่พวกเราได้สร้างช่อง The Library มานั่นคือ why ของพวกเราก็ขอขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านจริงๆที่สนับสนุนพวกเรามาจนถึงจุดนี้ครับและเราจะทำต่อไปเราสามารถทำได้ดีกว่านี้ครับและเช่นเคยครับหากคุณผู้ฟังอยากเรียนรู้ผ่านการอ่านครับคุณผู้ฟังสามารถซื้อหนังสือได้จาก The Library Shop ครับแต่ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่าง
เพราะการเรียนรู้จะทำให้ท่านเข้าถึงอิสรภาพจากข้อจำกัดของชีวิตครับและในวันนี้ได้เวลาสมควรแล้วทีมงาน The Library และผมขอลาไปก่อนขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกท่านครับสวัสดีครับ